วันนี้เรามีหมายข่าวนัดสัมภาษณ์พิเศษอาจารย์จรัญ ภักดีธนากุลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะพูดคุยถึงการปฏิรูปการจัดการกับปัญหาทุจริตช่อราชบังหลวงในสังคมไทยตอนนี้อาจารย์รออยู่ข้างในแล้วครับต่อให้เขียนกฎหมายดีขนาดไหนมีการรัดกุมแค่ไหนถ้าระบบยุติธรรมบังคับใช้ไม่เด็ดขาดไม่มีประสิทธิภาพบ้านเมืองก็จะกลับเข้ามาสู่อีรอบเดิมการบังคับใช้กฎหมายกับคนที่มีอิทธิพลมีอำนาจเนี่ยมีปัญหาเหลือเกินล่าช้าไม่เพียงล่าช้าเท่านั้นนะอาจจะหย่อนยานไปหน่อยด้วยเฉพาะประเด็นเรื่องการทุจริตช่อราชบังหลวงในประเทศไทยเนี่ยนะครับต้องถือว่าเป็นมะเร็งร้ายในสังคมไทยหลายประเทศที่เขาเคยอยู่ในปรากฏการณ์หรือว่าสภาพแบบนี้เนี่ยเขาได้แก้ปัญหานี้ลุล่วงไปแล้วเราก็เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างได้ในเรื่องมาตรการทางกฎหมายเราไม่แพ้ใครละแต่เรายังขาดความเข้มแข็งในการบังคับใช้กฎหมายเหล่านั้นถ้าเราได้ปปช.ที่เข้มแข็งเหมือนอย่างที่ปรากฏให้เราเห็นในหลายเรื่องนะในบางเรื่องในหลายเรื่องเนี่ยทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่ปปช.ควรจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากทุกฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายที่คุมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์บุคลากรต่างๆเนี่ยพูดง่ายๆจากรัฐบาลจากกองทัพจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมขบวนสนับสนุนให้ปปช.ทำงานได้อย่างเต็มกำลังปปช.ชุดปัจจุบันท่านกำลังจะหมดวาระไปในปลายเดือนกันยายนนี้ปปช.ชุดใหม่ที่จะเข้ามารับไม้แทนต่อไปเนี่ยควรจะต้องได้รับการสนับสนุนส่งเสริมคัดเลือกเอาคนที่มุ่งมั่นที่จะทำงานด้านนี้ให้กับประเทศชาติรักษาโรคทุจริตคอร์รัปชันคอมมิชชั่นเงินทอนใต้โต๊ะบนโต๊ะทั้งหลายเนี่ยให้มันหมดสิ้นไปจากแผ่นดินไทยสักทีใครทำเรื่องนี้ได้สำเร็จคนนั้นคือวีรบุรุษของชาติในวาระนี้ในปัญหานี้นะเพราะมันจะเป็นเงื่อนไขของการพัฒนาประเทศชาติพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนของเราให้ดีขึ้นในทุกๆด้านในขณะนี้บ้านเมืองก็อยู่ระหว่างการเขียนกติกาใหม่ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ในความเห็นส่วนตัวของท่านอาจารย์จรัญคิดว่าตามที่ปรากฏข่าวออกมาตอนนี้รูปร่างของกติกาใหม่โครงสร้างอำนาจใหม่ที่มีการยกร่างกันขึ้นมาเนี่ยมีข้อกังวลของประชาชนบางกลุ่มเขาก็ติ่งว่ามันไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มที่อยากเลือกตั้งเยอะๆมันมีสรรหาแทรกมาและมีบางส่วนมีคนที่อยู่ในระบบยุติธรรมเนี่ยมามีส่วนในการสรรหาด้วยมันทำให้เหมือนมันไม่เป็นประชาธิปไตยอ่ะตรงนี้อาจารย์มองยังไงเราก็ต้องย้อนกลับไปศึกษาเรื่องประชาธิปไตยกันใหม่ว่าเป็นคนละเรื่องกับการเลือกตั้งนะเลือกตั้งเป็นเครื่องมือที่สำคัญชิ้นหนึ่งของการปกครองในระบบประชาธิปไตยแต่การเลือกตั้งอย่างเดียวไม่พอครับที่จะทำให้ได้ประชาธิปไตยที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนจำนวนมากของเราได้อย่างแท้จริงพูดถึงการเลือกตั้งเนี่ยการเลือกตั้งก็จำเป็นต้องเสรีและเป็นธรรมเรายังไม่สามารถสร้างระบบการเลือกตั้งที่ได้มาตรฐานทั้งเสรีและเป็นธรรมขึ้นมาได้นี่จุดหนึ่งแล้วนะและแม้ว่าเราจะมีการเลือกตั้งที่ดีที่สุดแล้วก็จำเป็นอีกครับต้องมีกลไกในการที่จะเข้ามาดูแลเรื่องความมั่นคงของประเทศชาติเพราะถ้าประเทศชาติล่มสลายไม่มั่นคงประเทศนี้ไม่เหลืออะไรประชาชนก็จะไม่เหลืออะไร ถ้าให้ผมต้องเลือกระหว่างความมั่นคงของประเทศชาติกับระบอบการปกครอง
ที่ถือการเลือกตั้งอย่างเดียวเป็นหัวใจเนี่ยผมก็จำเป็นต้องเลือกความมั่นคงของประเทศชาติความอยู่รอดของประเทศชาติแต่ถ้าจะเอาความมั่นคงมาอ้างแล้วทำลายระบบเสรีประชาธิปไตยเสียเลยผมก็ว่าไม่ถูกมันจะต้องออกแบบให้เหมาะให้ควรกับรูปร่างบุคลิกภาพระดับพัฒนาการของประเทศไทยและคนไทยขณะนี้เป็นสถานการณ์ที่พิเศษเรามีรัฐบาลที่มีอำนาจพิเศษมีคสช.ที่มีอำนาจพิเศษอาจารย์คิดว่าเรื่องใหญ่ที่สุดเร่งด่วนที่สุดที่ต้องทำในโอกาสนี้เนี่ยคืออะไรผมคิดว่ารัฐบาลเฉพาะการช่วงนี้มีเวลาค่อนข้างจำกัดอยู่นะครับจะทำการปฏิรูปใหญ่ให้ทุกด้านให้สำเร็จรุ่ล่วงเนี่ยยากในเวลาจำกัดและในสถานะพิเศษของรัฐบาลชุดนี้ผมอยากจะเห็นท่านทำให้ประเทศไทยสิ่งเดียวให้สำเร็จแล้วก็จะเป็นตำนานเป็นผลงานเป็นอนุสาวรีย์ให้กับทุกท่านที่เข้ามารับภาระของประเทศชาติในช่วงนี้ผมขออย่างเดียวท่านปราบไอ้พวกทุจริตคดโกงประเทศชาติให้จริงจังแข็งขันอย่าย่อหย่อนกับถ้าท่านทำสิ่งนี้ได้สำเร็จนะแล้วได้สร้างกระแสใหม่ขึ้นในสังคมไทยว่าทุจริตคดโกงประเทศชาติคบกันไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องก็ต้องขาดกันถ้าท่านทำสำเร็จทำตัวอย่างให้ประชาชนได้เห็นแล้วชื่นใจนะท่านจะอยู่ในหัวใจของคนไทยไม่รู้ลืมการจัดการกับปัญหาการทุจริตช่อราชบังหลวงอย่างเด็ดขาดและมีประสิทธิภาพคือความเป็นธรรมสูงสุดที่ผู้มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องควรจะต้องหยิบยื่นให้กับสังคมไทยและนี่คือปัจจัยพื้นฐานของการเป็นสังคมประชาธิปไตยที่แท้จริง